เป็นหุ่นยนต์เขาเป็นคนสัมผัสเนี่ยคลิปใหม่แล้วบอกว่านี่คือคลิปป่าไงวะไม่แห้งเบิ่งโดดอยู่ข้างหลังเบิ่งจะได้เงินเขารับมาเงินตีเป็นเงินไทย10,000 กว่าบาทเงินไทยเนาะเบิ่งเขาใส่ที่หัดอีกเบิ่งหัดเท่าหรอป้าเพราะว่าเท่ามาขอนั่นปานว่าบ่ได้เสียเงินมากหยุดงานเลยเสียนหยุดงานกับหัวตอนไปหน้าสะพอนก็ว่านั่นมันดีเสียแหลกก็ว่าได้บัดพ่อหยุดแล้วพันว่าก็ได้ปวดท้องเขาทำไมกูได้มาขอกินเหล้าได้หรอได้แม่แม่ลบหนาที่บอกมาเหตุงานส่วนสีแดงเงินเขาเบิ่งส่วนสีโยกได้ตลาดนั่นสันขึ้นมาสันไปยางลำพังกับยางเมียพวกแห้งเราไม่ยางทั้งทีมาอีกอ้วนกับอ้วนโอเคบายบายขอกินเหล้ากันยากเติม